ดีไซน์ฟันทริปเชียงใหม่ในครั้งนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Air Asia ด้วยนะครับเขามีเที่ยวบินมาเชียงใหม่10 กว่าไฟล์ต่อวันเลยนะครับและถ้าอยากจะบินในประเทศไม่ต้องขึ้นที่ดอนเมืองเท่านั้นนะครับสามารถขึ้นที่สุวรรณภูมิได้ด้วยครับถ้าใครคิดจะบินอย่าลืมเลือก Air Asia นะครับพอมาเห็นของจริงแล้วแบบสวยเลยครับโอ้ก็ตายก็บ้านหลังคาโค้งเนี่ยมันอาจจะดูเป็นกึ่งบ้านหรือเปล่าหรือเป็นอะไรเป็นคาเฟ่หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆที่นี่เป็นบ้านกับสตูดิโอศิลปะบำบัดนะครับที่นี่ก็ชื่อว่า Solitude นะครับ Solitude ใช่ครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มัน impact มากๆเลยก็คือตรงข้ามนะครับมุมมองที่เราเห็นก็คือดอยหลวงใช่ครับซึ่งดีไซน์ฟันคลิปนี้เนี่ยยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าเราขับออกมาจากเชียงใหม่มาที่เชียงดาวครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าโดยสเกลของดอยหลวงนี่มัน impact มากๆเลยนะเป็นธรรมชาติที่มีพลังแต่ว่าในไซส์เราพื้นที่5ไร่เนี่ยเราก็ไม่ได้จะพุ่งไปหาดอยหลวงอย่างเดียวเรามองว่าจริงๆธรรมชาติในพื้นที่มันมีหลากหลายมันอาจจะมีมุมที่สงบด้วยอาจจะมีมุมที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติแบบเห็นชัดๆด้วยซึ่งเดี๋ยวเราคงได้เห็นในตัวบ้านว่าเรามีการแบ่งโซนยังไงครับเพราะจริงๆตอนที่เราคุยข้อมูลกันพี่ชอบคำที่เราบอกว่าอยากจะให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่าซึ่งก็คือธรรมชาตินั่นเองใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าจริงๆโดยแลนด์สเคปบริเวณนี้มันมีการฟื้นฟูนิเวศขึ้นมาด้วยแต่ว่าทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าตัวบ้านหลังนี้นะฮะก็คือเป็นบ้านกับสตูดิโอคือถ้าดูเผินๆก็เหมือนเป็นอาคารตัว L มี2แกนแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วในแง่ของทางที่แยกไปเนี่ยฮะมันก็คือเป็นการแยกไปสู่2ฟังก์ชันหรือเปล่าก็จะเป็นโซนคนละแบบนะครับเพราะว่าเวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยจริงๆที่5ไร่เราก็จัดส่วนหนึ่งประมาณไร่นึงเนี่ยเป็นส่วนบ้านนะครับแต่ว่าก็จะมีอีกฝั่งนึงที่เผื่อแขกที่มาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปศิลปะบำบัดเนี่ยก็มีพื้นที่เป็นรีทรีทเคบินให้เขาด้วยก็คือเขามานอนค้างได้เลยใช่ใช่ใช่ครับก็จะมีอยู่2โซนใหญ่ๆนะครับนั่นก็แสดงว่าถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็คือเห็นมีทางเข้าก็คือจะเข้าบ้านพักส่วนตัวเป็นอีกทางได้โดยตรงใช่เป็นอีกทางที่เข้าบ้านได้แต่ถ้าไปตรงนี้ก็เหมือนเป็นทางแบบพับลิกหน่อยว่าฮะพับลิกหน่อยที่คนที่มาร่วมกิจกรรมบำบัดอะไรแบบนี้สามารถเข้าใช่ครับแล้วก็เป็นทางเข้าอีกทางที่เป็นทางการหน่อยจริงๆทางเข้าเดี๋ยวเราจะไปเข้าจากด้านนู้นเป็นทางหลักโอเคงั้นเดี๋ยวให้ต่ายโค้กพาไปนะครับได้เลยครับตอนนี้โค้กกระต่ายก็พาเดินเข้ามาแล้วนะครับใช่ครับซึ่งตอนนี้เราจะมาเห็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านแล้วก็ยังคงเห็นชัดเจนนะครับว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเป็นบ้าน2หลังก็ได้แล้วก็ต่อกันเป็นตัว L พอมันเป็นตัว L เนี่ยมันจะเหมือนล้อมแล้วก็ทำให้เกิดคอร์ดนะครับแล้วก็เหมือนมีต้นไม้1ต้นอันนี้เป็นต้นอะไรฮะแล้วก็ทำไมถึงตั้งใจดีไซน์ให้มันเป็นลานเป็นคอร์ดแบบนี้ครับก็จริงๆฝั่งที่เราเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะครับซึ่งเจ้าของก็อยากให้เป็นทางเข้าหลักของบ้านเนาะก็อยากให้ที่5ไร่เนี่ยจริงๆมันเหมือนมีอีกสเปซจุดหนึ่งที่มันโอบล้อมแล้วก็ private ก็คือคอร์ดยาร์ดที่เป็นทางเข้าก็จะเป็นลานต้นว่าตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวอาคาร2หลังเนี่ยขนาบไว้อยู่นะครับจริงๆอย่างร้านตรงนี้มีกิจกรรมของสตูดิโออะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะใช่ครับก็จะไหลๆมาจากข้างในสตูดิโอที่ทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ครับก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ทีนี้พอมาถึงเรื่องแนวคิดในการออกแบบอยากรู้ว่าทำไมถึงตั้งใจวางเป็นเหมือนตัว L แบบนี้แล้วก็ฟอร์มของอาคารจะเห็นว่ามันมีส่วนหลังคาโค้งจริงๆบางคนก็จะเรียกว่าเหมือนเป็นแบบบ้านขนมปังอะไรอย่างเงี้ยบางคนเรียกอย่างนั้นก็คือเรามองว่าบ้านโดยเฉพาะโปรแกรมของหลังเนี่ยครับไม่ได้เป็นบ้านอยู่อาศัยอย่างเดียวใช่ไหมครับทางพี่เล็กพี่อิฟเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยเขาเป็นนักศิลปะบำบัดด้วยคืออย่างศิลปะบำบัดเนี่ยเขามองว่าเหมือนร่างกายกับศิลปะแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยมันเชื่อมต่อกันใช่ไหมครับการที่เราใช้ทำสเปซเนี่ยให้รู้สึกโอบล้อมเนี่ยมันทำให้เราอยู่ภายในมันก็จะรู้สึกสงบกว่าบ้านที่แบบฟอร์มแข็งๆใช่ไหมครับแล้วก็ถึงแม้ว่าฟอร์มโค้งเนี่ยมันอาจจะวางตัวกันเป็นตัว L แบบดูค่อนข้างแข็งๆใช่ไหมครับแต่ว่าเส้นสายมันก็พาเราให้รู้สึกว่าอยู่ภายในแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแข็งแบบนั้นมันมีเส้นโค้งโอบล้อมเราอยู่ทั้งด้านบนด้านข้างนะครับทีนี้ต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการเลือกใช้วัสดุเราจะเห็นว่ามันมีวัสดุที่เป็นผนังขาวๆแต่มี texture นะครับแล้วก็ในส่วนของบ้านจะเป็นอิฐทำไมถึงเลือกเป็นวัสดุที่มันมีความแตกต่างกันก็ในเรื่องของมูดโทนของอาคารด้วยครับแล้วก็อยากเลือกให้ก้อนหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันของที่พักอาศัยเนี่ยก็อยากให้มีความโคซี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนที่เป็น
สตูดิโอก็อยากให้มีความเพลนสีขาวมากขึ้นเพื่อให้มูดของอาคารมันดูมีกิมมิคมากขึ้นครับก็คือถ้าสังเกตดูสีตัวอิฐเนี่ยเราไม่อยากให้มันส้มมากๆนะครับถ้านึกถึงอิฐกำแพงคูเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะส้มมากๆใช่ไหมครับเราอยากให้ความรู้สึกมันซอฟต์ลงก็พยายามไปตามหาโรงอิฐที่เขาผลิตอิฐที่สีดูซีดลงมาหน่อยนะครับโดยไม่ต้องไปสั่งจากภาคกลางสั่งจากที่อื่นหาในเชียงใหม่นี่แหละนะครับครับแล้วก็อย่างในส่วนของหน้าต่างบางจุดจะเห็นว่าเหมือนมีการคล้ายๆเซตให้มันแบบลึกเข้าไปนิดนึงนะก็จริงๆการเซตเข้าไปเนี่ยมันด้วยความที่เราไม่ได้มีชายคายื่นมากเนี่ยมันก็ช่วยกันฝนกันแดดใช่ไหมครับตัวผนังที่มันหนาก็ช่วยกันความร้อนได้ด้วยนะครับครับแต่ว่าอย่างพวกเฟรมหน้าต่างที่เห็นสีน้ำตาลอันนั้นก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้อลูมิเนียมใช่ครับอลูมิเนียมลายไม้ครับทีนี้พอมาถึงด้านนี้ครับตัวผนังที่เป็นสีขาวเนี่ยมันมี texture อยู่อยากให้เล่านิดนึงว่าทำไมถึงเลือกให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับก็ผนัง texture ตรงนี้ครับก็มาจากที่ผนังมันมีพื้นที่ของพื้นผิวเยอะเลยครับเราอยากให้บางส่วนเนี่ยมันมี texture แล้วก็เวลาเกิดเงาเกิดแสงตอนกลางวันเนี่ยผนังมันก็จะได้ไม่เป็นเพลนขาวๆเรียบๆอย่างเงี้ยครับผลิตภัณฑ์เขาก็ตอบความรู้สึกเราที่อยากให้ผนังใหญ่ๆเนี่ยมันมีลวดลายมีแสงเงาตกลงมาแล้วเนี่ยมันก็มีเฉดเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้คือมันเป็น texture ที่เกิดจากการพ่นหรือการใช้เกลียงปาดการฉาบอะไรแบบนี้ครับก็หลักๆจะใช้เป็นเกลียงเนาะใช้เป็นเกลียงซึ่งเป็นเทคนิคของทางแบรนด์ครับบ้านหลังนี้จะเลือกใช้เป็นสีจระเข้ Color Stucco นะครับซึ่งเป็นสีไฮบริดชนิดพิเศษครับมีความสวยงามแต่ว่าดูมีความเป็นธรรมชาตินะครับเพราะมีการผสมทรายลงไปในเนื้อสีครับจุดสำคัญเลยก็คือสีนี้สามารถจะสร้าง texture ได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดมิติที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับเราสามารถทำลวดลายได้ทั้งในรูปแบบการฉาบและการพ่นนะครับใน YouTube ของสีจระเข้จะมีตัวอย่างลวดลายและขั้นตอนการทำให้ด้วยครับอย่างเช่นลาย Egg O'Clock ลาย Lava Rock ลาย Stone Fortress ลาย Sandstone ลาย Rocky Snow ลาย Brick ครับสีจระเข้ Color Stucco จะมีให้เลือกถึง20เฉดสีนะครับแถมใช้ได้ทั้งผนังภายในและภายนอกทนทานสูงในทุกสภาวะไม่เป็นฝุ่นไม่ลอกล่อนป้องกัน UV และไอเกลือทะเลชั้นสีจะมีความแกร่งทนทานต่อการขัดถูทำความสะอาดง่ายลดภาระการดูแลรักษาปกป้องผิวจากการซึมน้ำด้วยสารไฮโดรโฟบิกนะครับป้องกันการเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำด้วยครับถ้าเกิดว่าใครอยากสร้าง texture พิเศษให้กับผนังแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามคอนแทคที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอรวมถึงที่ description ใต้คลิปนะครับร้านไหนนี่เป็นแบบว่าถุงสูงพระเพดานสูงมากเลยนะฮะใช่ครับเลยอยากเกริ่นพี่แก๊ปว่าศิลปะบำบัดครับโดยเฉพาะในแนวทางมนุษยปรัชญาเนี่ยหลักๆเขาเชื่อว่านอกจากศิลปะจะทำหน้าที่เรื่องสุนทรียภาพเนาะมันเกี่ยวกับการทำงานเรื่องภายในด้วยคือเขาเชื่อว่าการทำงานศิลปะเนี่ยมันเกี่ยวกับร่างกายจิตใจแล้วก็ลึกลงไปถึงจิตวิญญาณด้วยเหมือนชื่อโซลิจูดที่เป็นชื่อสถานที่เนี่ยเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะทำในสวนเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนเป็นแกลเลอรี่นะครับก็อาจจะเป็นการทำงานจิตรกรรมที่ใช้มือป้ายสีนะเดี๋ยวจะเห็นมีงานที่แบบเป็นเราเลือกสีที่สัมพันธ์กับอารมณ์ของเราแล้วเราก็เหมือนถูจนเป็นงานศิลปะขึ้นมานะครับหรือว่างานปั้นก็ตามบางทีก็นั่งพื้นบ้างนั่งโต๊ะบ้างนะครับเขาก็จะมีการเวิร์กช็อปหรือสอนในห้องนี้ครับแล้วจริงๆอย่างเรื่องของขนาดหรือเรื่องของความสูงเนี่ยมันมีโปรแกรมหรือมีอะไรที่มันถูกกำหนดโดยรูปแบบกิจกรรมเขาไหมฮะหรือว่าจริงๆเราแค่เตรียมพื้นที่โล่งๆไว้แล้วก็ flexible ไว้เฉยๆครับก็พอเป็นสตูดิโอครับก็ค่อนข้างจะต้องใช้พื้นที่จัด exhibition อะไรเงี้ยครับค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เราทำพื้นที่ที่เผื่อไว้สำหรับจัดกิจกรรมเหล่านี้ครับก็ทำสเปซโถงที่สูงขึ้นอะไรเงี้ยครับอย่างนี้คือความสูงประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณ7 เมตรครับ7 เมตรเลยครับมองขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นว่าตัวฝ้าเองก็ทำเป็นโค้งตามฟอร์มของหลังคาเลยนะฮะใช่ซึ่งก็สัมพันธ์กับตัวแนวคิดทั้งหมดของโครงการที่อยากให้อยู่ในพื้นที่ไหนก็รู้สึกมันมีความโอบล้อมอะไรบางอย่างจากเส้นโค้งนะครับจากทั้งหลังคาหรือว่าจากกำแพงผนังต่างๆใช่ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามก็คือเรื่องของโครงสร้างหลังคาด้านบนที่เห็นมันจะมีส่วนที่เรามองขึ้นไปดูมันเป็นอิฐนะใช่ครับแต่จริงๆแล้วตัวโครงสร้างมันเป็นคอนกรีตหรือเปล่าใช่ครับเป็นคอนกรีตแล้วก็
โดยการวางเหล็ก H-beam ครับแล้วก็เทคอนกรีตก็คือเป็นแบบเทหล่อในที่เลยใช่ครับครับจริงๆตอนความตั้งใจแรกเลยอยากจะทำอิฐก่อขึ้นไปเหมือนงานโวลในแบบวัฒนธรรมอินเดียหรืออะไรแบบนั้นเลยนะครับที่มันสัมพันธ์กับจิตวิญญาณแต่ว่าด้วยเทคนิคก่อสร้างที่กับยุคปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าใช้คอนกรีตหล่อเนี่ยมันค่อนข้างจะเสถียรกว่าเหมาะกับพื้นที่กว่าครับก็เลยมาปรับโครงสร้างกับผู้รับเหมากับเจ้าของครับแล้วมันมีความยากไหมครับในการที่เราจะหล่อคอนกรีตให้มันเป็นเคิร์ฟโค้งแบบนี้ในลักษณะของไม้แบบหรือวิธีการในการก่อสร้างมันเป็นยังไงบ้างครับใช่ครับก็ค่อนข้างยากเหมือนกันครับเพราะว่าไม้แบบเราต้องเช็คเรื่ององศาอะไรวางให้มันเซตในระดับที่ได้มาตรฐานเลยด้วยครับแล้วก็ต้องเทวันเดียวจบภายในวันนั้นอะไรครับทั้งผืนไม่งั้นก็จะเกิดการรั่วอะไรครับแล้วอย่างส่วนที่มันเป็นอิฐที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือมันเป็นตัวโครงสร้างเลยไหมหรือมันเป็นแค่การเอาอิฐไปแบบเดคอเรทเฉยๆตัวนี้จะเป็นอิฐชิ้นบางนะครับเป็นอิฐแปะเพื่อให้บรรยากาศภายในมันต่อเนื่องจากข้างนอกที่จะเห็นเป็นอิฐต่อเนื่องกันมาใช่ครับแต่โครงจริงๆเป็นคอนกรีตครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากให้พูดคือเรื่องของช่องแสงนะเพื่อจะเห็นทั้งทุกด้านเลยแต่ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างไปอย่างบางส่วนเป็นบานเฟียมบ้างบางส่วนเป็นช่องบานฟิกอะไรแบบนี้นะครับวิธีการในการเชื่อมโยงภายในกับภายนอกถูกคิดมาอย่างไงบ้างครับก็หลักๆเราอยากเปิดพื้นที่เชื่อมกับภายนอกเนาะแต่ว่ามันก็มีทิศที่เหมาะสมอย่างเช่นทิศเหนือฝั่งนี้เปิดไปทิศเหนือช่องก็อาจจะเปิดได้มากหน่อยนะครับฝั่งที่เป็นฝั่งดอยหลวงที่เป็นทิศตะวันตกกับใต้เนี่ยก็อาจจะมิดชิดขึ้นนะครับมีการพรางมากขึ้นนะครับก็จะได้เหมือนเป็น indirect light เป็นแสงที่เป็นสะท้อนเข้ามาผ่าน landscape ให้มันไม่รู้สึกว่าจ้าเกินไปในพื้นที่ทำงานศิลปะครับเพราะจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าอย่างมุมเนี้ยเราเห็นแนวเขาเนอะคือดูเป็นมุมสวยถ้าเป็นบางคนอาจจะเลือกเปิดชัดเจนเลยใช่ครับแต่มุมเนี้ยที่เราเปิดสูงมากๆมันเป็นท้องฟ้าโล่งๆใช่ไหมครับจริงๆก็คือมุมมองของเราคือเราไม่ได้ต้องการจะให้คนที่อยู่ภายในเห็นวิวสวยตลอดไปใช่ครับมันต้องเหมาะกับกิจกรรมอะไรอย่างนี้ป่ะใช่ครับหรือจริงๆอย่างมุมตรงเนี้ยครับก็เป็นดอยอีกชื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้คุณเล่าว่าไม่ใช่ดอยหลวงครับซึ่งดอยนี้ชื่อว่าดอยนางครับแล้วก็ทำเฟรมหน้าต่างที่เวลาเรานั่งกับเก้าอี้เนี่ยเราจะเห็นภูเขาตรงนี้เป็นแนวนะครับแล้วก็เหมือนการเลือกเฟรมให้โฟกัสเป็นจุดๆไปเลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการจริงๆเรากำหนดมุมมองไว้ประมาณนึงนะเฟรมมิ่งไว้แล้วใช่ครับให้พูดถึงชั้นลอยนิดนึงเพราะจะเห็นว่าตรงนี้มันมีบันไดวนที่พาขึ้นไปด้านบนเป็นพื้นที่อะไรครับด้านบนเป็นไลบรารีครับแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับขึ้นไปนั่งสงบนิ่งๆได้หลังจากการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีสเปซระเบียงที่เชื่อมกับโซนบ้านด้านบนด้วยครับดังนั้นก็จะเห็นว่าตัวอาคารที่เป็นตัว L มันสามารถเดินเชื่อมต่อกันได้ทั้ง2ชั้นเลยใช่ครับซึ่งจุดที่เชื่อมต่อกันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น outdoor หรือ semi outdoor ครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้โค้ชกระต่ายพาไปดูห้องอีกห้องนึงที่บอกว่าเป็นห้องคุยเงียบป่ะฮะใช่ครับเราเรียกว่าเป็นชื่อห้องอะไรนะครับโคชชิ่งห้องโคชชิ่งโอเคครับเดี๋ยวให้พาไปดูนะครับได้เลยครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องโคชชิ่งนะครับซึ่งก็เป็นห้องไซส์เล็กๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูในแปลนเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนห้องที่แบบเหมือนเป็นติ่งเป็นก้อนยื่นออกมาจากฟอร์มตัว L นะใช่แล้วก็เนี่ยเห็นว่าเป็นผนังโค้งด้วยครับอยากถามว่าห้องเนี้ยเอาไว้ทำอะไรแล้วก็ทำไมถึงเลือกให้อยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับจริงๆกิจกรรมของศิลปะบำบัดนะครับนอกจากการทำงานศิลปะเนาะมันจะมีอีกพาร์ทนึงที่เราเหมือนสนทนากันแบบเข้าเงียบนะครับเราอาจจะเหมือนคุยกันลึกๆไม่ได้ต้องเปิดเชื่อมกับพื้นที่ใหญ่ๆแล้วก็มีห้องเล็กๆที่เหมือนว่าสามารถมานั่งคุยกันลึกๆเชื่อมกับภายในเรามากๆนะครับในพื้นที่ซึ่งรู้สึกโอบล้อมเนาะก็เลยมีรูปทรงโค้งครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างโซนบ้านกับโซนแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นพื้นที่เมดิเททแล้วก็หรือว่าจะเป็นการทำศิลปะบำบัดแบบเดี่ยวอะไรเงี้ยครับเพราะจริงๆรูปแบบของศิลปะบำบัดหรือว่าการรีทรีตหรือว่าจริงๆถ้าเราพูดถึงในแง่โซเชียลอะไรแบบนี้มันก็จะมีการที่บางทีเราต้องมานั่งปรึกษาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยต้องการพื้นที่สงบที่มันปิดหน่อยใช่ครับมันส่งผลไปถึงเรื่องของสีหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเวลาใช้งานมันจะมืดขนาดไหนครับจริงๆสีหลักของภาพรวมแต่เราเห็นข้างนอกเนาะจะเป็นแบบเอิร์ธโทนครับสีวัสดุเป็นสีเบจสีอิฐ
ใช่ไหมครับอันนี้จะแตกต่างเลยนะ แตกต่างเราอยากให้มันมีห้องนึงที่เป็นอีกมูดนึงรู้สึกสงบขึ้นผ่านสีที่ซึ่งเป็นสีในสีเย็นโทนเย็นในศิลปะใช่ไหมครับก็คือสีน้ำเงินครับแล้วก็จะมีเหมือนแสงนะครับช่องแสงนะครับอาจจะให้โค้กเล่าว่าตรงเนี้ยก็ดีเวลลอปร่วมกับเจ้าของครับให้ห้องนี้พิเศษขึ้นมาครับก็ช่องแสงนี่ครับก็เป็นวิธีการสร้างปรากฏการณ์ในห้องนี้ให้ห้องนี้มันดูมีชีวิตขึ้นนี่ครับแล้วก็สร้างหมุดหมายที่จะเข้ามาใช้ห้องนี้พิเศษเพิ่มมากขึ้นคือเราเซตเป็นกลุ่มดาวครับแคสซิโอเปียหรือดาวข้างคาวครับซึ่งกลุ่มดาวเนี้ยจะสามารถนำทางเป็นดาวนำทางที่จะมองเห็นดาวเหนือที่ดูทิศทางอะไรเงี้ยครับแล้วเราใช้วิธีกำหนดทิศทางแดดครับในแต่ละวันเลยครับซึ่งเราเลือกวันที่เป็นวันกลางวันกลางคืนเท่ากันปีหนึ่งก็มี2ครั้งอะไรเงี้ยครับต้องมีนากับกันยาครับหมายถึงว่ารูตรงนี้เนี่ยข้างบนมันเป็นเหมือนเป็นสกายไลท์อย่างเงี้ยครับใช่ที่แสงส่องผ่านมาได้แต่ว่ารูนี้คือมันจะไม่ใช่เป็นรูตรงๆใช่ไหมใช่ครับตอนพวกทดลองก็มีทำซิมูเลชันทดลองว่าแสงที่สัมพันธ์กับการเดินทางของพระอาทิตย์ในรอบปีเนี่ยมันเอียงแบบไหนถึงจะสัมพันธ์กับวันที่เราอยากให้ตกอันนี้ถ้าเกิดว่าเราดูเซกชันหรือรูปต่างเนี่ยไอตัวที่เราเจาะมันอาจจะเป็นท่อเฉียงองศาแตกต่างกันไปใช่ครับเพราะเราคิดมาแล้วว่าเวลาพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งใช่ครับวันนั้นแล้วก็เวลานั้นอะไรเงี้ยใช่ครับมันก็จะเกิดเป็นจุดดาวบนผนังแบบนี้ใช่ครับซึ่งก็จะเรียงตัวกันเป็นกลุ่มดาวข้างคาวอย่างที่เราบอกใช่ครับมันจะคล้ายๆรูปตัว M ครับซึ่งเวลาลากขาของตัว M ไปเนี่ยคือดาวเหนือเวลาเรามาใช้งานห้องนี้ก็จะเหมือนเราแบบมีการนำทางเนาะเวลาเราเดินเรือเราก็มองหาดาวข้างคาวเพื่อที่จะหาทางไปในชีวิตก็คือดาวเหนือมันเป็นเรากำลังเปรียบเทียบอยู่ว่าเวลาคนที่ทำศิลปะบำบัดอ่ะเขาก็ต้องการบางอย่างที่จะนำทางเพื่อให้เราไปเจอเป้าหมายของเราใช่ครับอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือจริงๆมันจะไปคล้องกับเรื่องดาราศาสตร์นิดนึงว่าในรอบปีอ่ะมันจะมีช่วงวันที่กลางวันกับกลางคืนเท่ากันซึ่งมันมีแค่2วันใน1ปีใช่ไหมใช่ครับและวันอื่นๆอ่ะเอฟเฟกต์ของแสงมันจะเป็นยังไงครับมันก็อาจจะผิดตำแหน่งไปบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับอาจจะลงมาเรืองๆแต่ว่าไม่ชัดเท่าช่วง2ช่วงที่บอกครับก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์นิดหน่อยโอเคฮะแล้วก็อย่างตรงนี้เองเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเป็นผนังโค้งนะใช่ตัวหน้าต่างเราก็โค้งตามไปด้วยนะอยากให้อย่างที่บอกว่าอยากให้มันเหมือนมีเลเยอร์ค่อยๆเชื่อมกับธรรมชาติไปฝั่งห้องสงบนี้เราก็ปิดมากหน่อยครับแล้วก็ใช้อิฐที่เป็นช่องลมค่อยๆเหมือนค่อยๆเห็นแบบพลางๆอย่างนี้นะครับมันก็กึ่งปิดกึ่งเปิดเนี่ยมันเกี่ยวกับการทำงานภายในครับซึ่งห้องนี้เองก็จะมีม่านทึบอยู่ด้วยเวลาปิดหมดก็คือจะค่อนข้างมืดสนิทเลยใช่ครับตอนนี้เราเดินมาจากห้องโคชชิ่งนะครับแล้วก็พื้นที่นี้จะเป็นเหมือนลานอเนกประสงค์นะครับที่มันเชื่อมระหว่างส่วนของสตูดิโอกับส่วนของบ้านนะจริงๆตรงนี้เนี่ยทำไมถึงดีไซน์มาเป็นลานแบบนี้แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างครับเพราะจริงๆรูปทรงของบ้านครับมันจะดูค่อนข้างชัดเจนเนาะที่เป็นเหมือนหลังคาทรงโค้ง2หลังเราอยากให้มันมีพื้นที่ที่ละลายความแข็งของรูปฟอร์มตรงนั้นนะครับก็คือส่วนที่เป็นเกรย์แอเรียเป็นชานระเบียงตั้งแต่ทางเข้าบ้านนะครับการที่ธรรมชาติกับพื้นที่ของคนมันไหลเชื่อมหากันนะครับก็เกิดขึ้นตรงรอยต่อนั้นครับลักษณะเหมือนกับว่าถึงแม้มันเป็นตัว L ก็ตามแต่ก็ไม่ได้เป็นตัว L ที่แบบแข็งหรือว่าคมกริบใช่ไหมฮะมันมีบางส่วนที่มันก็ยื่นออกหุบเข้าบ้างอะไรแบบนี้ใช่ครับอย่างตรงนี้ก็จะมีต้นปีบขึ้นมาเวลาเราอยู่ระเบียงชั้น2กิ่งก็โน้มเข้ามาใกล้มือเราครับเรารู้สึกว่าอยากให้มันมีเซนส์ของแบบความใกล้ชิดแล้วก็บางมุมก็มองเห็นดอยหลวงด้วยครับมันจะเชื่อมใกล้กับไกลแล้วก็ตรงนี้เราย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นส่วนทางเข้าของเจ้าของบ้านได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันก็จะเห็นว่ามีประตูเล็กๆนะครับที่เจ้าของสามารถเดินมาได้เลยแล้วก็ขึ้นแล้วก็เข้ามาทางด้านนี้เหมือนเป็นช็อตคัทประมาณนึงนะไม่ต้องเดินผ่านส่วนที่เราเข้ามาใช่โอเคฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีจุดนึงที่น่าสนใจคือเราเห็นส่วนของผนังที่เกาะอิฐนะครับแล้วก็มีการเว้นช่องว่างไว้ด้วยครับให้เล่าถึงดีไซน์ตรงนี้นิดนึงครับก็อันนี้เป็นอิฐที่เราวางแพทเทิร์นไว้เพื่อให้เกิดช่องลมครับเพื่อให้อากาศข้างในโฟลว์ครับซึ่งแพทเทิร์นเราก็จะวางให้รู้สึกว่ามันเบลนจากดินขึ้นไปบนข้างบนอะไรเงี้ยครับเพื่อข้างล่างก็จะทึบๆหน่อยแล้วก็เบลนความเฉดสว่างขึ้นไปข้างบนนี่ครับคือพอข้างบนเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าแบบค่อนข้างเป็นช่องว่างเยอะๆเลยใช่ครับคล้ายๆกับว่าเรามีการไล่เกรเดียนนะจากข้างล่างที่เป็นทึบๆข้างบนก็จะโล่งๆแล้วซึ่งตรงนี้ลมที่ถ่ายเทเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของโ
โถงบันไดที่ขึ้นสู่ชั้น โถงบั 2 ไดและบ้านครับเพราะว่าเจ้าของเขาอยากให้บ้านเขาสนใจเรื่องการอยู่กับลมพอสมควรครับเขาอยากให้บ้านหายใจได้เนาะยิ่งอยู่ในเขตเชียงดาวธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์อยากให้ลมผ่านบ้านได้ไม่ต้องใช้แอร์ตลอดครับห้องหลักๆเนี่ยหายใจได้เราจะเห็นว่ามีบานเกล็ดมีอิฐที่เป็นช่องลมที่ไหลผ่านได้รวมถึงบานกระทุ้งต่างๆพวกนี้ครับเจ้าของก็ค่อนข้างให้ความสำคัญเราก็มาแอพพลายเป็นดีไซน์เป็นแพทเทิร์นต่างๆครับอยากให้โค้กกระต่ายเล่าถึงพื้นที่ตรงนี้นึงครับจะเห็นว่ามันเป็นส่วนของผนังอิฐโค้งนะซึ่งจริงๆผนังตรงนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกสุดใช่ครับก็ผนังชุดนี้ครับจะเป็นตัวที่เหมือนมาแรปอาคารตัว L ของเราอีกทีนึงเพราะว่าเราอยากให้อาคารมันถูกอบอุ้มอีกชั้นหนึ่งครับก็เป็นเลเยอร์ผนังอิฐอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเรื่องความ private อีกด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของแพทเทิร์นอิฐที่เป็นเรนจากดินจนถึงด้านบนอะไรด้วยครับคือตัวแพทเทิร์นก็จะเหมือนกับส่วนตรงนี้นะใช่คือทุกๆอันก็จะเป็นแกรเดียนไล่มาจากดินที่ทึบๆหน่อยพอขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นช่องว่างโล่งๆครับโอเคฮะแล้วก็จะเห็นว่ามีการปลูกต้นไม้แทรกไปอยู่ในหลายๆจุดของตัวบ้านเลยครับก็ตรงผนังอิฐตรงนี้ครับก็ในอนาคตอาจจะเป็นต้นไม้เลื้อยขึ้นไปคลุมทั้งผืนด้วยครับตอนนี้เราเดินเข้ามาภายในส่วนที่เป็นบ้านพักอาศัยของเจ้าของแล้วนะครับใช่ครับเป็นบ้านสิ่งที่รู้สึกแตกต่างอย่างแรกเลยคือเรื่องของ space นะตรงนั้นก็จะมีความเป็นแบบโหฟ้าสูงเลยครับอบอุ่นขึ้นนะเหมือนเป็นอยู่ใต้ถุนนะครับ space เหมือนอยู่ใต้ถุนแล้วก็มีวัสดุที่เปลี่ยนไปเป็นอิฐที่มันดูอบอุ่นมากขึ้นนะครับจากภายนอกก็ไหลเชื่อมมาภายในวัสดุพวกนี้การใช้ไม้ก็เหมือนจะเยอะขึ้นนะใช่ใช่ก็พวกประตูพวกเฟอร์นิเจอร์ก็จะเน้นไม้เลยครับแล้วก็ให้เล่าถึงพื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านหนึ่งคือเห็นว่ามีการดีไซน์เหมือนเป็นชายคาเป็นการสาดยื่นออกไปใช่ไหมใช่ใช่ครับในงานพื้นถิ่นหรือว่างานออกแบบเมื่อก่อนนะครับมันจะมีเกรย์แอเรียที่เป็นชานระเบียงที่ค่อยๆเชื่อมสัมพันธ์ไปเนาะอย่างบริเวณฝั่งนี้ก็มีระเบียงอีกแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นส่วนเป็นเหมือนบ่อบัวนะครับเราก็รู้สึกธรรมชาติใกล้ตัวค่อยๆ transition จากในไปนอกอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างส่วนของพื้นจริงๆเมื่อกี้พี่ก็ลืมถามไปนะพื้นเรามีการเลือกวัสดุอะไรยังไงบ้างครับพื้นที่พี่ตาพูดตะกี้ก็คือการเชื่อมจากภายนอกสู่ภายในเลยครับก็เราเลือกพื้นที่เป็นพื้นดินเผาเลยครับเพื่อให้มันลิงก์กับภายนอกแล้วค่อยเปลี่ยนแล้วเข้ามาภายในที่เป็นพื้นคอนกรีตขัดนี่ครับคือตัวภาพรวมของspace โดยรวมครับมันก็ค่อนข้างแสดงคาแรคเตอร์ของสถานที่แห่งการเยียวยาเรื่องจิตวิญญาณอยู่แล้วตัววัสดุมันอาจจะเรียบง่ายมากๆเป็นสัจจะวัสดุใช่ไหมเป็นตัวพื้นปูนขัดนะครับตัวระเบียงเชื่อมอาจจะเป็นเซรามิกที่ผลิตในเชียงใหม่เองนะครับมันก็แสดงเหมือนความเป็นพื้นที่ของสถานที่ตรงนี้ด้วยว่าอยู่ในเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยครับโอเคทีนี้ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับพี่เห็นมันมีเป็นแบบอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวไดนิ่งนะแต่ไม่เห็นลิฟวิ่งเลยก็อยากรู้ว่าวิธีการจัดวางฟังก์ชันในชั้น1เป็นยังไงบ้างครับชั้น1ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นกึ่งpublic นะครับก็คือในส่วนของโซนสตูดิโอก็สามารถเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยครับแล้วก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆใต้ถุนที่รับแขกด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็เชื่อมกับครัวด้านหลังครับแล้วอย่างฝั่งนี้ครับมีห้องอะไรบ้างครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับแล้วก็จะมีประตูที่เชื่อมไปลานล้างจานด้านหลังด้วยครับตัวห้องน้ำก็เราก็ยังสนใจเรื่องเกรย์แอเรียอยู่ว่าในรูปทรงที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยอาจจะมีส่วนที่เปิดออกไปแล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยครับที่เห็นข้างในจะมีเหมือนเจาะเป็นช่องเลยนะให้แสงเข้ามาใช่ครับบางทีอาบน้ำกลางคืนเอาประทีปมาวางเป็นแสงเทียนอย่างเงี้ยฮะมันก็ให้ความรู้สึกเชื่อมกับดวงดาวเชื่อมกับบรรยากาศของพื้นที่ด้วยครับแล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็มีพื้นที่ใต้บันไดด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามองออกไปก็จะเห็นตัวแนวผนังอิฐเหมือนเดิมเลยใช่ครับก็ช่วยเรื่อง privacy ด้วยแล้วก็ถ้าช่วงบ่ายแสงเข้าอ้อมมาทางทิศใต้ครับแสงก็จะเข้ามาเป็นเกล็ดเป็นเม็ดมันก็รู้สึกว่าเราปฏิสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวครับจริงๆพวกดีเทลเล็กน้อยแบบนี้มันทำให้เรายังเชื่อมโยงกับธรรมชาติหรือการเปลี่ยนแปลงของแสงอาทิตย์เวลาอยู่นะซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะแทรกเข้าไปในแบบดีไซน์เอลิเมนต์หรือเปล่าฮะใช่ครับคือเราเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้แยกขาดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลามีเอลิเมนต์พวกนี้มัน
ทำให้เรารู้สึกยังเชื่อมโยงอยู่นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสเปซไหนครับครับโอเคฮะเดี๋ยวให้โค้ชต่ายพาไปดูชั้น2ต่อนะครับได้ครับขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับด้านบนก็เห็นว่าเป็นฝ้าโค้งนะใช่ครับก็คือด้วยความที่มันเป็นหลังคาเดียวกันกับส่วนของสตูดิโอครับทีนี้ชั้น2เนี่ยฟังก์ชันมันเป็นพื้นที่สำหรับอะไรครับเพราะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นโล่งๆเลยนะก็จะเป็น living ครับแล้วก็จะมีในส่วนของห้องนอนครับแล้วก็ห้องน้ำด้านบนครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะแต่ลักษณะของ living ก็คือเหมือนเป็นแบบอเนกประสงค์ใช่ไหมฮะสามารถจะรองรับกิจกรรมต่างๆได้มันจะคล้ายๆแบบอย่างที่ผมบอกพูดถึงเรือนพื้นถิ่นเนี่ยบางทีเขาจะไม่มีห้องรับแขกอะไรชัดเจนมันเป็นพื้นที่หลวมๆนะครับก็ใช้งานได้หลากหลายนั่งพื้นก็ได้นั่งเอาเฟิร์มมาวางนั่งก็ได้ครับก็จะสังเกตดูมีหน้าต่างบางทีก็อยู่ต่ำเพราะว่าเรานั่งพื้นแล้วก็ถึงจะมองเห็นธรรมชาติข้างนอกนะครับครับอย่างนี้มุมมองที่เราตั้งใจให้มองไว้ก็คือเป็นตัวลานต้นลานชั้นล่างใช่ครับแล้วก็อันนี้พี่เห็นเป็นอีกจุดหนึ่งที่เก๋ดีนะเหมือนเป็นหน้าต่างข้างในครับแต่เปิดออกไปเนี่ยตำแหน่งเดียวกันกับโคมไฟบริเวณถงบันไดเลยใช่ครับห้องเนี่ยคล้ายๆเป็นเซฟรูมครับมันจะมีฤดูบางช่วงที่ฝุ่นเยอะๆใช่ไหมครับแล้วบ้านเราหายใจได้บางทีก็อาจจะมีเรื่องฝุ่นห้องตรงนี้มันก็จะเป็นห้องที่ปิดซีลได้นะครับถ้าช่วงที่ไม่มีฝุ่นเราอาจจะเปิดหน้าต่างแล้วก็เชื่อมกับช่องระบายอากาศมันเลยเหมือนอยู่ในซ้อนในเทาๆหน่อยแล้วก็ค่อยไปนอกครับเพราะว่านอกจากหน้าต่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าด้านบนก็มีเป็นบานกระทุ้งเหมือนกันใช่ครับให้อากาศโฟลว์ทั้งวันครับหรืออย่างตรงนี้เองนะเราก็ยังมีบานกระทุ้งอยู่ด้านแนวข้างด้านบนอีกด้วยคือบางทีกลางคืนเราปิดเพื่อ security แต่ว่าให้อากาศถ่ายเทแล้วก็บนคอ2เขาเรียกคอ2ก็อาจจะมีช่องกระทุ้งครับให้อากาศหายใจได้อยู่อย่างนี้ครับโอเคครับแล้วก็พื้นที่ส่วนของ living ชั้น2ตรงนี้เนี่ยก็เปิดประตูบานเลื่อนออกมาได้แล้วก็เชื่อมต่อกับระเบียงตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ที่เรามองไปเนี่ยก็จะเป็นระเบียงส่วนที่ไปเชื่อมกับชั้นลอยหรือว่าชั้น2ของสตูดิโอใช่ครับตอนนี้เราก็เดินมาอยู่บริเวณระเบียงนะครับครับเรารู้สึกว่าอยู่ระเบียงนะฮะมันมีระยะไกลนะคือดอยหลวงระยะใกล้ก็คืออย่างลานต้นปีบตรงนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์ใกล้ไกลแล้วเราอยู่ตรงกลางระหว่างใกล้กับไกลเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติดีนะครับที่เรารู้สึกครับตรงนี้เองก็จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ด้านล่างด้วยเนาะใช่ก็มองเห็นกันด้านล่างแล้วก็เว้นสเปซบางส่วนให้ต้นไม้ขึ้นมาเลยเวลาเดินเราก็จะเห็นยอดไม้ตรงนี้ได้ครับอีกอย่างนึงที่เมื่อกี้พี่เดินแล้วพี่สังเกตเห็นก็คือระดับความสูงของตัวหลังคาเนี่ยมันเหมือนจะเท่ากันแต่จริงมันไม่เท่ากันมากใช่ครับคือสัดส่วนมันจะต่างกันนิดนึงฝั่งบ้านก็อาจจะต่ำกว่านิดนึงกว้างกว่าหน่อยนึงเรารู้สึกว่าพอวางข้างกันไม่อยากให้มันดูแข็งจนเกินไปเพราะรูปทรงโดยภาพรวมเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแข็งอยู่แล้วใช่ไหมครับก็อยากให้สัดส่วนมันไล่ๆกันเนี่ยเหมือนพวกงานบ้านหมู่บ้านต่างๆที่มันมีสัดส่วนไม่ต้องเท่ากันมันดูมีชีวิตชีวากว่าครับแล้วก็มุมนี้เองก็คือดีไซน์ให้แบบเราสามารถนั่งหย่อนขาได้ใช่ครับจากตำแหน่งนี้เนี่ยพอมองไปกว้างๆก็จะเห็นพื้นที่โดยรอบ5ไร่ของที่นี่นะครับแล้วก็จะเห็นว่างานแลนด์สเคปเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยมันมีความหลากหลายแล้วก็ดูไม่ได้เป็นแลนด์สเคปที่มีความแบบแข็งๆนะพี่รู้สึกมันอย่างสระก็ฟรีฟอร์มแล้วก็ดูเหมือนเราพยายามจะดีไซน์ตัวระบบนิเวศของพื้นที่นี้ขึ้นมาเนอะใช่ครับคือพื้นที่5ไร่เนี่ยเป็นส่วนบ้านก็แค่ประมาณไร่เดียวนะครับแต่พื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันตั้งแต่น้ำผันเข้ามาในที่ต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเหมือนคืนชีวิตให้กับพื้นที่เนาะคืนธรรมชาติให้พื้นที่ผ่านการสร้างความชื้นก็คือเพิ่มสระแล้วก็มีลำเหมืองต่างๆนะครับเส้นเราก็ไม่อยากให้รู้สึกแมนเมดเกินไปเนาะมันค่อยๆเชื่อมกับธรรมชาติก็เป็นฟรีฟอร์มบ้างซึ่งเดี๋ยวคงได้พาไปดูหลังจากที่ดูบ้านกับสตูดิโอเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็มานั่งบริเวณศาลาท่าน้ำซึ่งก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของที่ดินนะใช่ครับตรงนี้มันเห็นวิวแบบของดอยหลวงแบบสวยมากๆเลยนะแล้วรู้สึกว่าเห็นแบบเต็มกว่าบริเวณมุมนั้นอีกนะครับอันนี้จริงๆทำไมเราถึงเลือกให้มุมนี้มันเห็นชัดเจนกว่าทั้งที่จริงๆถ้าเกิดว่าเราคิดแทนเจ้าของเนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยห้องนอนฉันควรจะต้องเปิดวิวเขาตลอดวันเต็มไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือจริงๆภูเขาทางภาคเหนือเนี่ยอย่างดอยหลวงนะครับก็อยู่ที่ตะวันตกด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ภูเขาก็ค่อนข้างภาพชัดแบบพลังค่อนข้างมีพลังต่อคนที่อยู่อาศัยรู้สึกว่าอยู่บ้านเนี่ยมันอาจจะรู้สึกสงบกว่านั้นอาจจะไม่ต้องไดเรกมากแต่พื้นที่ที่บางทีรับแขกบางทีแขกได้มาปฏิสัมพันธ์เขาอาจจะเฟซโดยตรงเข้ากับดอยหลวงก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นบริเวณนี้แล้วก็ตัวบ้านพักที่อยู่เลยไปครับจริงๆแสดงว่าก็คิดถึงความรู้สึกหรือการได้รับพลังจากธรรมชาติที่มันจะส่งผลต่อคนอยู่แบบค่อนข้างลึกเหมือนกันนะใช่ครับบางมุมเราอาจจะปะทะมากหน่อยบางพื้นที่สงบแล้วก็น้อยหน่อยใช่ไหมครับครับทีนี้อยากให้โค้ชกระต่ายได้เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของการที่ได้มาออกแบบทั้งในส่วนของบ้านแล้วก็ส่วนของแลนด์สเคปตรงนี้เพราะจริงๆเห็นว่าใช้เวลาเกือบ4 ปีเหมือนกันนะใช่ถ้าย้อนกลับไปวันแรกเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเจ้าของเขามาหาเราด้วยโจทย์แบบไหนแล้วก็ตอนที่เรามาเจอที่ดินเรารู้สึกยังไงบ้างครับก็ถ้าเล่าย้อนไปประมาณปี2019เนาะตอนนั้นประมาณ5-6 ปีที่แล้วเนี่ยใจบ้านจัดเวิร์กช็อปชื่อว่า Design with Nature ครับก็คือออฟฟิศใจบ้านเราสนใจเรื่องการออกแบบร่วมกับธรรมชาติอยู่แล้วนะครับคนที่มาเวิร์กช็อปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นสถาปนิกเขามีที่ดินแต่ว่าเขาอยากจะรู้ว่าตัวเองจะปฏิสัมพันธ์กับโลกแวดล้อมกับธรรมชาติยังไงครับก็อาจจะเหมือนมาเรียนวิธีง่ายๆนะครับวิเคราะห์พื้นที่การทำความเข้าใจที่ดินตัวเองก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่กำลังจะสร้างบ้านใช่ครับบางคนอาจจะเป็นนักศึกษาก็มีนะครับหรือว่าเป็นคุณหมอเป็นหลายๆอาชีพก็มาครับซึ่งทางคุณเล็กคุณอิฟเนี่ยเขาก็เป็นนักศิลปะบำบัดแล้วก็เป็นโค้ชด้านการพัฒนาศักยภาพขององค์กรต่างๆเขาก็มีที่ดินบริเวณนี้5 ไร่ในเชียงดาวเนี่ยซึ่งเดิมเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเลยนะครับปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังนะครับเวลาที่เราจะมาเหมือนทำให้พื้นที่มันกลับมามีชีวิตเราก็ต้องคิดตั้งแต่แรกเลยครับว่ามันจะดึงน้ำเข้ามายังไงทำให้ที่มันกลับมาชุ่มชื้นยังไงก่อนที่ตัวบ้านจะมาตั้งด้วยซ้ำคือถ้าเป็นโปรเจกต์ทั่วไปบางทีเรานึกถึงมนุษย์เป็นหลักเนาะเรารับโจทย์จากลูกค้ามาว่าอยากมีอะไรบ้างมนุษย์ต้องการ1 2 3ใช่ไหมครับแต่จริงๆโลกที่มนุษย์อยู่ในขอบโฉนดที่ดินมันมีโลกธรรมชาติซ้อนอยู่ครับบางทีการที่เราเข้ามาอ่านพื้นที่มันคือเราพูดแทนภาษาของธรรมชาติเนาะว่าดินตรงนี้ควรจะปลูกต้นอะไรมันต้องการความชื้นหรือต้องการอะไรเพื่อทำให้ชีวิตมันค่อยๆกลับมานะครับมันไม่ได้อยู่ในลิสต์ของเจ้าของครับแต่มันต้องมาสัมผัสด้วยกันเนาะใช่แล้วคือก็เป็นสิ่งที่เราก็จะออฟเฟอร์หรือว่าเสนอให้กับเจ้าของอยู่แล้วเป็นปกติใช่ไหมใช่ครับคือเราอยากชวนเจ้าของเนี่ยมาอยู่ในไซต์ใช้เวลาอยู่ในไซต์เนี่ยทำความเข้าใจพื้นที่ตัวเองครับมากกว่าดูบนกระดาษเฉยๆเรารู้สึกว่าระยะยาวเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานเนี่ยมันการได้เข้าใจเนเจอร์ของพื้นที่มันก็ทำให้เขาเข้าใจเนเจอร์ของการมาอยู่ร่วมใช้คำว่าอยู่ร่วมคืออยู่แบบฮาร์โมนีอยู่แบบกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ได้นะครับแต่ว่าพอพูดแบบนี้แล้วจริงๆในแง่มุมของแลนด์สเคปโดยทั่วไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการมองถึงเรื่องของความสวยงามเรื่องของเซอร์คูลเลชั่นหรือการจัดโซนนิ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่นี้คือแง่มุมการจัดการแลนด์สเคปของเรานี่มันเหมือนมันลึกไปในเชิงที่ว่าเราพยายามเข้าใจกับธรรมชาติหรือภูมิศาสตร์ของที่ดินตรงนี้เลยใช่ครับคือบางทีแลนด์สเคปเราอาจจะมองว่ามันคือการจัดสวนเนาะแต่จริงๆถ้าลึกไปกว่านั้นแลนด์สเคปคือการเหมือนทำความเข้าใจภูมิทัศน์ใช่ไหมครับตรงนี้เดิมเป็นที่ดอนนะครับก็คือน้ำใต้ดินไม่ค่อยมีอย่างแรกเลยเราก็คือต้องค่อยๆพาน้ำกลับมาในพื้นที่เนาะเราขุดสระเป็นเชฟรูปที่ไม่ได้เหลี่ยมนะครับก็คือเป็นรูปโค้งออร์แกนิกเนี่ยเพราะว่าฟรีฟอร์มใช่ครับรู้สึกว่าเส้นโค้งเนี่ยในทางธรรมชาติเนี่ยมันยิ่งโค้งมากมันยิ่งมีความหลากหลายมากนะครับยิ่งพื้นที่ขอบสระเนี่ยที่มันป้านมากนะครับสโลปน้อยๆค่อยๆไล่มาเนี่ยมันก็ยิ่งมีพืชที่มันหลากหลายมากนะครับแล้วก็เอาไอเดียทางธรรมชาติพวกนี้มาใช้กับการออกแบบภูมิทัศน์กับผังด้วยแล้วก็ตอนที่คุยข้อมูลการเห็นว่าพอเราเริ่มขุดสระเริ่มอะไรไปเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่ามันมีสัตว์เข้ามาในพื้นที่ใช่ครับปีแรกๆปี2020ที่เริ่มขุดสระน้ำเริ่มค่อยๆเต็มมาเนี่ยตามแอ่งน้ำก็มีรอยเท้านกนะครับแล้วก็มีพืชบางชนิดขึ้นนะครับเราก็พยายามเรียนรู้ว่าพอชีวิตเข้ามาแล้วมันอาจจะมีพืชเดิมเนี่ยภาษาทางธรรมชาติเขาเรียกว่าซีดแบงค์เนี่ยมันมีเมล็ดบางอย่างอยู่ในดินอยู่แล้วเขาอาจจะโตกลับขึ้นมาบางส่วนก็โตขึ้นมาเองเลยบางส่วนใช่ครับแต่ก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่อาจจะเป็นความชอบเจ้าของหรือว่าเราก็เสนอว่าอาจจะปลูกเพิ่มหรือว่าบางต้นก็อาจจะล้อมมาที่อยากเห็นว่าโตไวหน่อยอยู่ใกล้บ้านหน่อยนะครับใช่ครับอีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าการเลือก
พันไม้เนี่ยมันดูมีความหลากหลายเนาะ ใช่ แล้วก็ ใช่ อย่างวิธีการเลือกทั้งพันไม้แล้วก็ตำแหน่งในการปลูกอะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแพทเทิร์นหรือเป็นเรื่องของคอมโพสเท่าไหร่มันเหมือนมันค่อนข้างขึ้นแบบแรนดอมอิสระเลยอะ ใช่ครับแต่จริงๆมันก็จะมีโซนของมันอยู่นะครับ อืม โซนที่ใกล้บ้านเราอาจจะจัดการมากหน่อย ดินที่ขุดสระเราอาจจะเอามาปั้นเป็นเนินดินเป็นเบิร์มเพื่อให้รู้สึกรอบๆบ้านเนี่ยมันไม่เวิ้งว้างเกินไป ครับ แล้วก็ค่อยๆปิดล้อมด้วยเนินดิน อืม ใช่ไหมครับแต่ว่าเลยออกไปทางฝั่งนู้นอาจจะเป็นกลุ่มต้นหญ้านะครับเป็นดอกหญ้าพื้นถิ่นพืชล้มลุกที่เราไม่ต้องดูแลมากครับเพราะว่าที่5 ไร่ถ้าเราดูแลแบบต้องเป็นเทนแนนตลอดต้องจัดการสวยงามตลอดเวลาหมดเนี่ยมันเป็นงบประมาณเป็นเวลาใช่ไหมครับเราใช้หลักการธรรมชาติบางส่วนเราจัดการน้อยหน่อยบางส่วนจัดการมากหน่อย ครับ ครับ จริงๆพอพี่ได้คุยกับโค้ชกระต่าย แล้วก็แบบไปหาข้อมูลไปฟังแนวคิดอะแล้วยิ่งรู้สึกชอบมุมมองที่เราพูดถึงว่าแบบในการดีไซน์วิดเนเจอร์หรือการออกแบบที่แบบเราพยายามจะเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติไหมหรืออันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าแบบเราเลือกใช้คำว่าอะไรเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติหรือว่าเคารพธรรมชาติ ครับเราใช้คำว่าการออกแบบร่วม การออกแบบร่วมกับธรรมชาติความหมายผมคือว่าสถาปนิกคนเดียวเนี่ยไม่สามารถออกแบบนี้ได้ 100% ใช่ไหมครับเราต้องพึ่งพาเหมือนอาจจะเป็นเรียกว่าพลังของธรรมชาติก็ต้องใช้การเติบโตของเขาภาษาที่เขามีอยู่เราไปอ่านแล้วก็นำมาปรับใช้ใช่ไหมครับหรือการออกแบบเนี่ยก็พูดยากก็เป็นผลงานของสถาปนิกเพราะว่าเจ้าของเขาก็ร่วมออกแบบด้วยใช่ไหมครับผมได้ใช้คำว่าการออกแบบร่วมทั้งกับคนกับธรรมชาติเนี่ยเราไม่ใช่ว่าสถาปนิกเป็นแบบเป็นพระเจ้าหรือใครที่มากำหนดว่าอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราเหมือนทำความเข้าใจกันแล้วก็ออกแบบร่วมกันขึ้นมาครับก็เป็นไอเดียหลัก